ยูคินสวัสดีค่ะคลิปนี้ยูคินจะพามาทำบราวนี่มันม่วงโกโก้คีนนะคะโดยไม่ต้องใช้เตาอบค่ะไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะมันม่วงนึ่ง300 กรัมดาร์กช็อกโกแลต60 กรัมนมอัลมอนด์75มิลลิลิตรน้ำตาลดอกมะพร้าว1ช้อนโต๊ะโกโก้3ช้อนโต๊ะไปดูวิธีการทำเลยค่ะนำมันม่วงที่นึ่งแล้วนะคะใส่ลงไปในถ้วยมิกซ์ค่ะแล้วบดมันม่วงให้ละเอียดค่ะใส่น้ำนมอัลมอนด์ลงไปครึ่งหนึ่งนะคะแล้วคนให้เข้ากันหลังจากเข้ากันแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะนำดาร์กโกโก้ไปเวฟ800 วัตต์2 นาทีค่ะเทโกโก้ผง 100% ลงไปในถ้วยมันม่วงที่พักไว้นะคะตามด้วยน้ำนมอัลมอนด์จนหมดและเทน้ำตาลดอกมะพร้าวลงไปค่ะแล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะคนนะคะและตามด้วยดาร์กโกโก้ที่เรานำไปเวฟเทลงไปค่ะจะเก็บไว้บางส่วนนะคะเพื่อเอามาท็อปหน้าหรือเพื่อนสะดวกเทลงไปทั้งหมดเลยก็ตามแต่ความชอบเลยค่ะแล้วก็มิกซ์ให้เข้ากันนะคะจะได้เป็นเนื้อแบบนี้นะจ๊ะนำมาจัดใส่ภาชนะกันค่ะเทน้องลงไปโหลดกดเขานะคะให้เป็นไปตามรูปภาชนะเลยค่ะเราก็จะเคาะเขาเล็กน้อยนะคะนำดาร์กโกโก้ที่เราแบ่งเก็บเอาไว้นะคะมาทาบนบราวนี่นะคะแบบนี้เลยค่ะทาทั่วเลยค่ะเวลาเขาเย็นแล้วเขาจะเคลือบหน้าแล้วมันจะสวยมากเลยค่ะขออีกนิดนึงนะคะนำไปแช่ตู้เย็น2 ชั่วโมงค่ะวาลาเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเรานำมาตัดกันนะคะนี่ตัดเลยเราจะแบ่งได้ทั้งหมด8 ชิ้นนะคะก็ไซส์ก็จะไม่เข้ากันนิดนึงนะคะสายตาเอียงเรามาดูเนื้อข้างในกันค่ะนี่ด้านบนนะคะอันนี้ด้านข้างนี่ก็ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะบราวนี่สูตรนี้รสชาติจะเข้มข้นช็อกโกแลตมากเลยนะคะแถมแคลต่ำเพียง93 กิโลแคลอรี่ต่อชิ้นเท่านั้นฟินได้ไม่อ้วนค่ะถ้าชอบสูตรของเพียวฝากกด Subscribe กดไลค์และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆให้เพียวด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย